ฟ่ดีมีนาก็บรรยากาศชิลมากเข้าสบายเลยแล้วมีเวลาเยอะๆพักที่ไหนได้เวลากินของก่อน1 ขวดไม่มีบรรยากาศกินแค่ของว่างก็กินขนมก่อนครับเดี๋ยวกินอาหารหนักทีหนึ่งที่บ้านครับอยู่ที่คาเฟ่ดีมีนาอยู่ที่อำเภอภูเรือนะครับจังหวัดเลยเขาก็เป็นคนที่เรียนจบแล้วก็กลับมาพัฒนาท้องถิ่นก็มาทำคาเฟ่นะครับก็จะมีส่วนของห้องพักด้วยเพื่อนบอกว่าอยากลงไปข้างล่างก็เลยบอกว่าไปยืนตรงนั้นประทับใจอะครับ บอกไม่ถูกว่าก็ใช้เวลาพักผ่อนเต็มที่ก็ที่ใครแบบว่างานเหนื่อยครับที่นี่อะโอเคมากๆเลยครับลองมาพักดูเพิ่มมาเติมพลังกาแฟนะครับแล้วก็ขนมนิดหน่อยเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อ